ครับพี่กายสวัสดีครับ ก็วันนี้มารับรถ SLK 200ครับผม เอางี้ก่อนเลยเห็นรถคันนี้มาจากไหนครับพี่ YouTube ครับ อ๋อ YouTube ครับผม เปิดทำอาหารแดกเจอเลย ถูกต้องครับ ประมาณนี้ อืม มีในใจอยู่แล้วป่ะครับว่าอยากได้รุ่นนี้หรือว่าดูกว้างๆไว้อยู่ ใช่ฮะอยากได้รุ่นนี้อยู่ ก็ แล้ว คือใจนี่คือมา SLK ก่อนเลย ครับ ผมเชื่อว่าพี่น่าจะติดตามมานานเลยละ อืม ก่อนหน้านี้ได้เคยดูคันไหนไว้ก่อนไหมพี่ ไม่ครับ เอาคันนี้เลย ครับ ดิ่งเลย ครั คิ บ ดเลย ผม คิดง่ายทำเร็ว ครับ ผมอย่างนี้ยคนอย่างนี้ยครับ อ๋อเป็นคนอย่างนี้ ครับ ก็เห็นรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ในวันที่ตอนมาดูรถครั้งแรกกับวันนี้ ที่เจอขนลุกเพราะมันสวยอ่ะ อ๋อ แล้วทีนี้ก็ทำเสร็จก็สวยกว่าเดิม ผมนึกว่าคนลุกเฮ้ยโหรถมันลอยเต็มเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาผมก็ชี้แจงพี่ไก่ว่าเฮ้ยรถมันล่องลอยเนี่ยผมเก็บงาน อื ให้ ม อะไรประมาณนี้ก็วันนี้ผมเคลือบแก้วให้แล้วก็เซอร์วิสตามที่เราคุยกัน วันนี้ที่เห็นรถที่กำลังจะรับเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ ดีใจตื่นเต้นครับส ตื่น วย เต้น สวยด้วยมีได้ข่าวว่านอนไม่หลับกันเลย ถูกต้อง วันนี้พี่ได้เป็นเจ้าของละ SLK 200 AMG นะครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่ไก่ก่อนด้วย ครับ อีกหนึ่งครั้งที่มาอุดหนุนกับ300การหลายของเรา ครับผม นะครับพี่ยังไงก็พี่แชมป์ก็ ยินดี ฝากของเป็นที่ระลึก เอาครับครับ เดี๋ยวผมมอบให้เลยแล้วกันมีกรอบป้ายทะเบียนนะครับ ขอบ แล้วก็ คุณมากครับ มีเสื้อโปโลก็มีพวงกุญแจนะครับพอดีอันนี้เป็นพวงกุญแจของ300การหลายที่เพิ่งทำใหม่ อืม พี่เป็นลูกค้าคนแรกที่เจิม ว้าว นะครับพี่นะครับเดี๋ยวผมมอบให้เลยนะครับ